เป็นวอล์กแรกหลังจากที่เราเอานิรินกลับบ้านคือมันเป็นการนอนน้อยที่สุดในชีวิตเบลแล้วนั่งรถเข็นครั้งแรกอดทนหน่อยนะลูก แม่ชอบเล่นเกมแต่งตัว ยิ้มสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวอล์กแรกหลังจากที่เราเอานิรินกลับบ้านเพิ่งจะมีแรงถ่ายเพราะว่าตอนกลับมาช่วงแรกคือวุ่นวายมากถ้าทุกคนสงสัยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่กำลังให้นมน้องอยู่นะคะ ดูกินตุยกินอีกแล้วกินอีกนะคะตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงนะคะจริงๆเบลก็ตื่นทุก3 ชั่วโมงแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าง่วงคุณดูสภาพเบลสภาพคุณแม่เดี๋ยววันนี้จะต้องพานิรินไป follow up หลังคลอดกับคุณหมอนะคะหลังจากที่น้องเกิดมาได้ครบ1 อาทิตย์นิรินเกิดมา1 อาทิตย์แล้วเหรอเนี่ยจะเกิดอะไรช่วงถ้าเป็นช่วงเช้ามากๆหรือว่าช่วงดึกที่3อะไรเงี้ยเบลก็จะเลือกไปนอนให้นมแทนที่จะนั่งให้นะคะเพราะว่าเราก็จะได้นอนด้วยพอนอนเสร็จเบลก็จะจับเขาพลิกตัวให้เขานอนหัวจะได้สวยๆพลิกแบบสลับข้างอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เลี้ยงมา7 วันนิรินก็ไม่ได้เลี้ยงยากนะมันก็ต้องตื่นอยู่แล้วอ่ะเด็กทุกคนหมายถึงว่าต้องตื่นทุก 2-3 ชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าจะเลี้ยงเด็กคนไหนอ่ะเขาต้องกินไงก็ไม่ได้รู้สึกว่านิรินเลี้ยงยากไม่ได้งอแงขนาดนั้นร้องไห้มีเหตุผลนะคะไม่รู้สึกว่าเลี้ยงยากแค่ไม่ได้นอนเฉยๆดูเขานอนสิน่ารักมากเลยอ่ะกินเสร็จแล้วก็หลับนะคะ เป็นแบบนี้ตลอดเลี้ยงง่ายมากตอนนี้นะอนาคตเดี๋ยวมาดูกันนี่นะคะตอนเช้าก็จะกินน้ำชงอาหารเสริมช่วยบำรุงน้ำนมรวยจะได้ปุ๋งช่วงเดือนแรกเบลจะอยู่แต่ข้างบนเลยคือเบลเลี้ยงนิรินบนห้องนอนนะคะก็อย่างที่บอกห้องนอนเบลมีครบทุกอย่างเพราะว่าเบลขึ้นลงบันไดไม่ควรนะคะแม่บอกไม่ควรแม่กลัวว่าขึ้นลงแล้วจะไส้เลื่อนอะไรอย่างนี้ก็โอเคเดือนแรกก็จะเลี้ยงนิรินแค่ชั้น2รู้สึกว่าจะดูโซมไหมมันนอนน้อยนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกปวดหัวอะไรขนาดนั้นข้าวมายังกินก้อนไม่หมดเลยเบลก็มีจ้างพี่เรียกนะคะช่วยดูนิรินด้วยแต่ว่าเบลก็จะดูด้วยเหมือนกันกลางคืนเป็นหลักแล้วก็กลางวันเบลก็จะให้นมพี่เลี้ยงก็จะช่วยเปลี่ยนเพิดอาบน้ำตบเลออะไรประมาณนี้นะคะพูดถึงเรื่องนอนหลับคือมันเป็นการนอนน้อยที่สุดในชีวิตเบลแล้วเบลไม่เคยนอนน้อยขนาดนี้มาก่อนแต่ไม่รู้ว่าทำไมร่างกายมันถึงไหวได้ยังไงไม่รู้คือเบลเป็นคนที่ต้องนอน8 ชั่วโมงเท่านั้นนะจริงๆเบลก็กลัวเหมือนกันนะการที่เบลไม่ได้นอนเบลจะแพ้ไม่จะปวดหัวเบลจะใช้ชีวิตไม่ได้ระบบลำไส้จะไม่ดีถ้าเบลนอนน้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเลยอะหรือว่าเป็นเพราะว่าร่างกายมันปรับสมดุลในความเป็นแม่หรอหรือยังไงก็ไม่รู้อะแปลกมากนี่คือสิ่งที่เบล Amazing มากกับการที่นอนน้อยแต่ไหวได้ไงไม่รู้อะเบลเข้าใจแล้วว่าคุณแม่ที่นอนน้อยแล้วยังเลี้ยงลูกไหวอะมันคือสัญชาตญาณความเป็นแม่เป็นฮอร์โมนอะไรหรือเปล่าเบลก็ไม่แน่ใจหรือว่าการที่ลูกกินนมมันเพิ่มพลังนี่ข้าวเช้าเราที่แม่ทำให้ข้าวกะเพรานะคะอันไหนคนอันไหนหมอนข้างคะเนี่ยดูหนังหนูเดี๋ยวจะพานิรินไปโรงพยาบาลพี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งให้อาบน้ำเพราะว่าโรงพยาบาลสกปรกกลับมาอาบทีเดียวตัวเบลก็เช่นกันคือเช็ดตัวด้วยสมุนไพรต้องต้มสมุนไพรขั้นตอนเยอะก็เลยจะเช็ดตัวครั้งเดียวนะคะเดี๋ยวเบลก็จะไม่อาบน้ำไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ยจริงๆเบลก็ไม่อาบน้ำตอนเช้าอยู่แล้วค่อยกลับมาอาบแล้วก็นิรินก็ค่อยกลับมาอาบเหมือนกันจะบอกว่าแม่ทำข้าวให้เบลกินทุกมื้อไว้จะมาทำคลิป What I Eat กับข้าวแม่ทุกคนอลังการมากบางวันมาเป็นสำรับเลยทุกคนถึงเราจะเป็นแม่เราก็ต้องการแม่อยู่ดีนะคะต้องกินน้ำเยอะๆเบลต้องกินน้ำวันละ 3-4 ลิตรเพื่อน้ำนมจะได้เยอะๆนะคะเพราะว่าเวลาน้องกินนะเขาจะดูดน้ำไปหมดเลยนี่ไงเริ่มตื่นแล้วใกล้เวลากินนมแล้วเดี๋ยวจะท
าครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อยไปโรงพยาบาลนะคะ วันนี้คือนิลินอะจะต้องไปตรวจเรื่องตัวเหลืองอีกรอบนะคะว่าพอกลับบ้านมาแล้วเนี่ยค่าตัวเหลืองอะมันลดลงไหมแต่ว่าเท่าที่ดูอะเหลืองนิดนึงนะก็ไม่ได้เหลืองเท่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เป็นไรแต่ก็ต้องถามคุณหมออีกทีนะคะไม่งั้นนิลินก็ต้องฉายแสงอยู่โรงพยาบาลไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวเลยคือเบลแบบพยายามมากนะให้นมแต่เขากินเก่งมากนะจริงๆแล้วอะนิลินแบบกินบ่อยมากกินเก่งมากคือน้ำนมของเบลอะเท่าที่เบลลองปั๊มแล้วก็ลองให้เขากินใช่ไหมมันจะมาพอดีกับที่เขากินไม่ได้มาเยอะกว่าจะมาพอดีตอนนี้ก็เลยไม่ได้มีน้ำนมตุนนะคะโอ้ตาดำมากเลยแกเล่าตาสักหน่อยวันนี้ก็ไปหาหมอแค่หมอเด็กนะคะ ส่วนของเบลเรื่องแผลหมอจะนัดอีกอาทิตย์หนึ่งแต่งหน้าด้วยความรวดเร็วแค่เอาแบบไม่โทรมพอทุกคนว่าเบลโทรมปะนี่คือสภาพหลังเลี้ยงลูก1 อาทิตย์แต่ใต้ตาเบลดำอยู่นะเอาจริงๆเขียนคิ้วอาจจะต้องให้นมนิลินก่อนไปเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงทันหรือไม่ วันนี้นิลินจะได้นั่งรถเข็นครั้งแรกนะคะตื่นเต้นชอบแบบเห็นโมเมนต์ครั้งแรกของลูกแปลว่าทุกคนก็เป็นแหละคลานได้ครั้งแรกเดินได้ครั้งแรกกินข้าวครั้งแรกเป็นโมเมนต์ที่คุณแม่ทุกคนเฝ้ารอนะคะคุณแม่ไม่โซมเราเรียกลิ้นหนึ่งละกันนะเพิ่มมาทีละขั้นตอนเรียบร้อยอยากได้แก้มอีกอะไม่เยอะเท่ากับเมื่อกี้เบลให้นมนิลินมาแล้วก็ให้นิลินกินยาตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลนะคะค่าชีอีกแล้วอย่าป่วยเชียวนี่นะคะกระเป๋าลูกมีแพมเพิร์สผ้าอ้อมเตรียมไปพยาบาลบอกให้เตรียมไปเผื่อโอ้ยขามันต้องห้อย ขาสั้น นั่งรถเข็นครั้งแรก ไม่ใช่แค่คนนั่งหรอกคนเข็นก็ครั้งแรกกูแกะไม่ออกว่ะอ๋อนี่ตรงนี้อีกตรงนี้อยู่นี่เจออ๋อนี่มันล็อกนี่หว่าแล้วมันเถอะให้มันอยู่นี่แหละ ไม่เป็นไรไม่ปิดไว้จะได้กันฝุ่นไปใช้รถเข็นครั้งแรกนี่ขนาดเรียน2 รอบนะเนี่ย เมื่อคืนก็ดูอีกรอบนะ แล้วเป็นไง กูก็ลืมอันนี้เอาเกินอันนี้ก็ลงได้อันนี้เอาขึ้นได้อันนี้โอ้โหเต็มไปหมด ทำไมเราได้ห้อง VIP จังวะ ไม่รู้ อ๋อเด็กเล็กกลัวเรามีเชื้อโรค เป็นแพ็กเกจที่เราจ่ายไปมันครอบคลุมเหรอ เราจะ cover กับตรงนี้ ไม่น่าใช่นะ นี่ใส่หมวกหน่อยค่ะโอ้โหหน้าบีกลัวตื่น แม่อยากให้หนูสวยนะลูกมันแน่นไปไหมเนี่ยมันเหมือนเชฟเลยเนี่ยแต่อดทนหน่อยนะลูกแม่ชอบเล่นเกมแต่งตัวใส่เหมือนหมวกว่ายน้ำเลยอะนะกูว่าชีไม่พอใจหรอกแต่ชีพูดไม่ได้โอ้โหดีนะโอ้โหวัคซีน ไม่โดนหลอกหนูฉีดไปแล้ว น่าจะวัคซีน อันนี้1 ตัวนี่ถูกสีอ่ะถูกแล้วอันนี้กด5 ตัวเหลืองเสียง อย่าไป หน้าห้องเป็นไหม อย่าไปฟังนะลูก นี่ หลานยิ้มแต่กล้องไม่พร้อม ดูค่ะชุดสาน้องไปไหนคะตุ๊กตา ตอนนี้เป็นเต้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะกินรอบนึงประมาณกี่นาทีคะต่อข้างหรือว่า2 ข้าง แล้วรอบนึงกิน2 ข้างหรือข้างเดียวเลยคะ เขาก็กินข้างเดียวอย่างนี้เขาก็กิน2 ข้าง โอเคแล้วกันเนาะมีฉี่ทุกรอบที่เปลี่ยนเพิ่มไหมคะ ใช่ค่ะฉีดใส่ ฉี่ใส่ดี
แล้วอื้อวันละกี่รอบคะตอน ป นี้ ระมาณ4-5 รอบค่ะ น้ำหนักขึ้นดีเลยก่อนกลับบ้าน2742 4 วันกลับบ้านไปน้ำหนักขึ้นมา2902โอเคนะคะปกติเด็กเขาจะขึ้นประมาณวันละ20-30 กรัมของน้องก็อยู่ในเกณฑ์ปกติใช่ค่ะ แต่น่าดูเหลืองที่รอบหน้านิดหน่อยใช่แต่ไม่ได้เยอะมากเดี๋ยววัดค่าตัวเหลืองใช่ค่ะเริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะกินนมรอบล่าสุดกี่โมงคะเพิ่งกินไม่กี่หรอ อยากกินเนี่ยนี่จะกินมือตัวเองละ เดี๋ยวอีกสักวัน2 วันอะเลือดมันจะออกเยอะกว่านี้ มันจะออกเป็นเลือดแบบแดงๆเลือดเก่าๆเลยนะคะซึ่งเวลาเช็ดมันก็จะมีเลือดได้เพราะว่าในสายสะดือมันมีเส้นเลือดอีก3 เส้นพอมันใกล้จะหลุดมันก็จะไปโดนบริเวณที่มันเป็นเส้นเลือดที่มันมีเลือดเก่าขังอยู่ช่วงอาทิตย์แรกอย่างที่หมอบอกมันพีคสุดอะมันประมาณ7 วันดังนั้นช่วงที่กลับบ้านไปอะมันมีค่าเหลืองเพิ่มขึ้นไปได้แล้วก็หลังจากนี้มันจะค่อยๆลดลงเดี๋ยวคานดาวก่อน ไม่ชอบไม่ปลอดภัยโอ้เงียบแบ๊ะหมออุ้มที่มันเหลืองเพราะว่าเกี่ยวกับกินไม่พอไหมคะ น่าจะไม่นะคะเพราะน้ำหนักเขาเป็นขาขึ้นแหละ อ๋อ แต่คิดว่าแค่เขายังขับขาเหลืองได้ไม่ดีเท่าไหร่ อ๋อ จริงๆเมื่อกี้ท่าประมาณสัก11-12แล้วคุณหมอจะไม่นัดแหละ แต่พอดีที่หน้าอกอะมันดูแบบ15เลยค่อนข้างเยอะเลยอาจจะขอนัดมาดูอีกรอบนึงจะได้ชัวร์ว่าแบบไม่เหลืองขึ้น ส่วนใหญ่มันจะไม่เกิน14 วันค่ะ อีกรอบนึงอาจจะสักประมาณ3 วันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าลงไหมยกเว้นว่าดูถ้าตัวเหลืองขึ้นเหมือนค่อยพามาก่อนนัดได้เลย ได้ค่ะ โดยรวมเลี้ยงง่ายไหมคะคุณยาย ทำไมจับแต่หน้า ได้ค่ะ จับแต่หน้าไหม เริ่มดีแล้วค่ะกลางคืนร้องน้อยลงแต่ ร้ ก็ อง วัน ร้องแค่หิวไม่ได้ร้องง่วงมาก ก็จะเป็นเด็กกินเก่งอยู่นะคะ ใช่กินเก่งมาก วันแรกกลับไปก็อาละวาดหน่อย อ่า พอวันที่2ว่าเริ่มดีขึ้น เอ้ยร้องอีกแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ฟิตประมาณนี้เลยค่ะ คือเท่าที่ฟังอะเรื่องนมไม่ต้องเป็นห่วงนมพออยู่แล้ว เพราะว่าฉี่ก็เกินวันละ8 รอบเช็คทุกรอบมีฉี่ทุกรอบเนาะก็เริ่มเป็นสีเหลืองแหละภายใน7 วัน อันนี้ก็คือตามโกในช่วงแรกอะเขาจะบ่อยหน่อยค่ะบางเด็กบางคนเนี่ยทุกครั้งที่กินนมก็จะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะเยอะจะน้อยแล้วแต่รอบไป ต้องพยายามแบบเช็คทำความสะอาดดีๆเพราะว่าในช่วงแรกที่เด็กเขาถ่ายบ่อยเขาอาจจะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ไม่หมดหรือในเขาอาจจะมีความเป็นกรดของกรดน้ำนมเหลืออยู่ดังนั้นถ้าแบบเช็ดไม่สะอาดมีโอกาสที่จะก้นแดงก้นหลอกได้ แล้ววิตามินดียังต้องทานอยู่ วิตามินดีแนะนำให้ทานยาวเลยค่ะคุณยาย ทานจนหมด ทานจนโตเลยค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาแนะนำให้เสริมเพราะว่ามันจะทำให้เด็กการเจริญเติบโตดีขึ้นส่วนสูงก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยบ่อยยิ่งถ้าเป็นเด็กนมแม่ล้วนนะคะค่าของวิตามินดีในน้ำนมอ่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับวิตามินดีสเตตัสของคุณแม่ด้วย ถ้าคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ออกแดดไม่ได้เจอกิจกรรมกลางแจ้งอะไรเงี้ยเหมือนกันเนี่ยเราก็ไม่ได้กินดีเสริมด้วย สรุปแม่ไปตากแดดแทน อย่าไปตากเลยค่ะกินเสริมง่ายกว่า มะเร็งอะไรทีเนี้ย กินทำไมไม่กินนะหรือไม่หิวแค่ร้องเฉยๆกินไหม ตัดไม่ได้ปากแม่เข้าไม่พอดีปากเลยจะเข้าตื้นๆนับไม่ได้เลย หรือเขาไม่หิว หิว ทำไมหนูไม่กินอ่ะลูก แต่ หิ ก็ ว เหมือนเขานับไม่ได้ไง ไม่ได้หิวนะเนี่ยเข้าเต้าไปเข้าเต้ากันนะคะ ให้นมน้องอยู่ น้องไม่กินขวดน่าจะเพราะว่านมเย็นไม่ชินเติมเต็มถังหลับปุ๋ยเลย ดูสิเพราะว่าแต่กระตุกนิดนึงเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะดูสิลูกโอ้โหนอนดิ้นจังเลยกลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะกลับบ้านกันดีกว่าเนาะขอดูความสามารถในการใส่ข้าวเด็ก ถึงบ้านแล้วจ้ะ ที่บอกไว้ที่ใส่ไปไหนนี่ได้เลย ใช่ไหมใส่แล้วแน่นเปี้ยคิ้วขมวดเลย น้ำหนักนี้ลินขึ้นมา2 ขีด ตอนนี้หนัก 2.9
น้ำหนักดีกลับบ้านมาแค่กี่วันเองอะ4 วันน้ำหนักขึ้น แสดงว่าเราเลี้ยงดี ใช่เลี้ยงดี มากเลยอยู่เลย เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าที่ตัวเหลืองก็เพราะว่าเหมือนร่างกายน้องยังขับสารเหลืองได้ไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกิน เพราะว่าฉี่ก็ปกติ ฉี่เยอะดีนะ ใช่ นี่อาบน้ ผม ำสระผมไม่ตื่น ผมไม่ตื่นเลย เมารถ พี่ดีนถ้าหนูไปข้างนอกแล้วหนูไม่ร้องนะหนูมีโอกาสไปนะ เดี๋ยวมันพาไปเที่ยวนะ และนี่คือสภาพจริง ที่เลี้ยงมาได้แค่5 วัน นี่น้ำเช็ดแล้วฉีดแล้วด้วยทำไมหน้าผากแดงอะอ้าว เป็นไรอะลูก เปลี่ยนชุดมาเบลไปอาบน้ำมานะคะ เพราะว่ายังไม่ได้อาบตอนไปก็อย่างที่บอก ไม่เชิงอาบน้ำหรอกทุกคน เช็ดตัว1 เดือน เพราะว่าเราผ่าคลอดใช่ไหม เช็ดตัวด้วยน้ำสมุนไพร1 เดือน จริงๆเบลเห็นพี่พยาบาลที่โรงพยาบาลตอนที่เบลนอนอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าคนจีนถ้าเขาผ่าเขาจะไม่อาบน้ำกันเลย1 เดือน ก็คือจะเช็ดตัวอย่างเดียว ซึ่งบ้านเราก็เป็นลูกสาวคนจีนเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เช็ดตัวด้วยน้ำสมุนไพรทุกวัน แต่สระผมเบลขอแม่ว่าขอสระละกัน เพราะว่าจริงๆพี่พยาบาลเขาก็บอกว่าบางคนก็คือไม่สระผมเลยเบลแบบเบลอยู่ไม่ได้ไม่อาบน้ำเช็ดตัวยังโอเคนะ แต่ถ้าไม่สระผมเดี๋ยวก็คืออยู่ไม่ได้หาวิธีเอาก็จะซื้อพวกที่สระแบบไม่โดนตัวเอามานะคะไว้สำหรับสระผม ก็อยู่บ้านเบลก็จะใส่ชุดนอนเป็นชุดนอนแบบให้นมได้ อันเนี้ยเป็นของร้าน Baby Lady นะคะ เป็นชุดนอนให้นมที่แบบน่ารักมาก ถ้าทุกคนเห็นเบลใส่ก็คือมาจากร้านนี้หมดเลย เดี๋ยวให้ดูแล้วมันก็จะสามารถแบบเปิดให้นมได้นะคะ จริงๆก็ชีวิตอยู่บนห้องมันก็เบื่อ แต่ว่าวันนี้ทำไมดูไม่มีอะไรทำอาจจะเพราะว่าให้นมไปแล้ว ตั้งแต่กลับมา4 วันให้นมนอนกินข้าวให้นมนอนกินข้าวก็คือหมดวันละจ้าแต่ช่วงกลางวันนี้หน่อยเพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยเบลต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ทั้งเปลี่ยนเพิดพาน้องเข้าเต้าส่วนช่วงกลางวันเนี่ยก็ยังโอเคหน่อยเพราะว่ามีพี่เลี้ยงช่วยก็ประมาณนี้ตอนนี้ลินหลับอยู่จริงๆนางน่ารักมากเลยนะฉันหลงลุกมากแฮปปี้มากในการเลี้ยงเขาเขาจะเอามือขึ้นมาปิดแก้มนะคะ จริงๆก็เป็นตั้งแต่ในท้องแล้วเขาชอบมือขึ้นมาแบบอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ในท้องแล้ว ถ้าทุกคนแบบเห็นกลางวันจะให้นอนเตียงนะคะ ส่วนกลางคืนเราก็จะให้นอนเตียงกับเบล เพราะว่าเบลเอาเข้าเต้าง่ายแล้วก็นางจะนอนยาวกว่าถ้านางนอนกับเบลนะคะเบลก็มีเพื่อนที่แบบมีลูกเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆเตียงข้างบางคนคือไม่นอนเลยนะไม่เอาเลยก็คือจะนอนเตียงกับแม่เท่านั้นถึงจะหลับแต่อันนี้คือกลางวันเขาก็ยังนอนได้อยู่แต่เขาจะไม่ได้นอนยาวเท่านอนเตียงถ้านอนเตียงคือเขาจะไม่งอแงจะไม่ร้องจะไม่โวยวายเลยคืนนี้เดนจะไม่โวยวายเลยถ้าได้นอนกับเบลนะคะก็เลยแบบสลับให้นอนเปด้วยนอนเตียงด้วยจะได้รับรู้ว่าฉันนอนเปนะให้นอนเปบ้างอะไรอย่างนี้ตอนนี้นางก็หลับนะคะจริงๆชีวิตคุณแม่เดือนแรกก็แค่นอนน้อยให้นมเปลี่ยนเพิดแค่นี้เลยนะตอนแรกเราจินตนาการว่ามันจะยากกว่านี้อาจจะเพราะว่ามีพี่เลี้ยงช่วยหรือว่าสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเบลเลยนะคืออาบน้ำเบลกลัวแต่ถ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดเช็ดฉี่อะไรอย่างเงี้ยเบลจัดการได้เวรีกูลมากคือไม่อยากจะชมตัวเองนะแต่ว่าเบลเปลี่ยนเพิร์สได้แบบเก่งเพราะว่าตอนกลางคืนเบลก็เปลี่ยนเองเปลี่ยนคนเดียวด้วยแล้วนางก็แบบให้ความร่วมมือตอนกลางคืนนางก็จะไม่งอแงแม่เปลี่ยนเพิร์สให้ก็เปลี่ยนนอนแฮปปี้นะทุกคนคือดูหน้าเบลสิคือหน้าเบลแฮปปี้ไหมหน้าแฮปปี้นะดูเหนื่อยไหมก็อาจจะยังสะสมความเหนื่อยไม่พอเพราะว่าเพิ่งได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะนี่คือนิรินเพิ่งออกมาดูโลกได้แค่อาทิตย์เดียวนี่สำหรับเจ้าหญิงทุกคนเชื่ออย่างว่าเบลได้เข้าเป็นสำหรับทุกวันเมนูกลางวันยำหมูต้มกระหล่ำข้าวสุกนะคะ
เบลต้องฝึกเรียนรู้การทำอาหารจากแม่เพื่อที่จะทำให้นิลินด้วยนะคะคือบางทีเบลก็งงอะว่าแม่ทำข้าวเก่งขนาดนี้เลยเหรอตั้งแต่เบลออกจากโรงพยาบาลมาอาหาร3 มื้อคือเบลไม่ได้กินจากแกร็บเลยแม่ทำให้ทุกมื้อเพราะว่าแม่ต้องการทำอาหารที่บำรุงนะคะซี่โครงขาดแม่ไปจะอยู่ยังไงอันนี้ยังต้องรักอาม่ามากๆนะเพราะว่าแม่ดูแลแบบนี้ดีมากอร่อยคือยำหมูแบบแซ่บมากดูมันมีกินเยอะนี่เลนก็จะได้กินเยอะต้มกระหล่ำคือแบบสุดๆกระหล่ำคือแบบเปื่อยคือตอนนี้เบลได้สิทธิ์เป็นเจ้าหญิงอยู่ประมาณ1 เดือนนะคะเพราะว่าลงไปข้างล่างไม่ได้เนื่องจากเจ็บแผลก็คือเดินเท่าที่จำเป็นเบลก็จะใช้ชีวิตอยู่บนห้องนอน24 ชั่วโมงเป็นเวลา1 เดือนนะคะดูซีรีส์ไปด้วยนะคะดูเรื่องนี้นานมากยังไม่จบสักทีกินข้าวเสร็จแล้วโอ้โหมาแล้วอาการมันมาแล้วเห็นก็ยังการกินนมมาแล้วปิดเวลาเขาหิวนะคะเขาจะกินผ้าอันนี้เขาเรื่องจริงนะทุกคนเขาจะกินนิ้วตัวเองกัดมือตัวเองแล้วก็กินผ้าว้าวหาวถ้าเขาเริ่มเอามือเข้าปากนั่นแหละแปลว่าหิวละเริ่มละนะเนี่ยเราเนี่ยปูเหรอคะปูเหมือนมัมมี่เลยมีปั้นเด็กเหมือนมัมมี่เลยหรือท่านอนคือได้เวลากินนมแล้วถ้าไม่ตื่นก็ต้องปลุกนะคะเหมือนจะตื่นละแต่ว่าจะให้เปลี่ยนเพิดก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นางมีแววว่าจะพูนะคะเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเพิดก็จะตื่นพอตื่นเราก็จะได้กินนมทีเดียวนี่ลินกินนมมา30 นาทีแล้วคือกินนานมากคือแขนชาไปแล้วอะที่นอนได้ยินมากินมา30 นาทีเก่งมากลูกวันนี้เยอะสุดเลยมั้ยเนี่ยปานิลินไปกินขวดไปลูกนิลินปั๊มเก่งมากกว่านิลินปั๊มเก่งมากเครื่องปั๊มนะคะเครื่องปั๊มของเราดูดข้างหนึ่งไหลข้างหนึ่งเก่งจังเลยลูกนิลินปันจะกินนิลินกินไปอันนี้ถ้าได้40 ml นิลินกินไปเกินแปลว่านิลินโอ้โหหนูกินเยอะแล้วนะเนี่ยแล้วหนูก็ไม่ยอมปล่อยด้วยนะเนี่ยปล่อยมาเอาออกมานี่ดูที่คุณลุงดูหน้าตาลุงยศดูหน้าลุงยศหน้าดูหน้าเวลาเมานมเมานมกินเยอะโอ้โหเข้าเต้า30 นาทีเราต้องกินน้ำเยอะๆทุกคนเพราะว่านิลินกินเยอะมาก30 นาทีกิน30 นาทีรอบหน้าวันศุกร์ไปหาหมอ3 โลที่ผ่านมาที่เบลท้องแล้วเบลกินเยอะคือนิลินกินเยอะรู้เลยแล้วตอนนี้เบลก็กินข้าวเยอะเพราะว่าเสียพลังงานเยอะทุกวันนี้คือเบลกินแบบข้าวเยอะมากข้าวที่ทุกคนเห็นที่เบลถ่ายเบลกินหมดก็ยังไม่เหลืออุ่นค่อนไปร้อนนะเพราะว่าอยากให้กินน้ำร้อนจีบได้ไหมทำได้ปะโอเคบอกเขาทำไมต้องกินน้ำร้อนเพราะว่าจะได้ขับน้ำขาวปลานะคะใช่ไหมพี่หวานขับน้ำเข้าปลาแล้วพุงก็จะยุบไวแต่พุงยุบไปเยอะเลยหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลพอจะลงมายังเหมือนท้องแบบประมาณ6 เดือนอะต้องกินน้ำให้ได้วันละ3 ลิตรพี่เบลมีเหมือนนิลินเนี่ยบางทีมันก็เก็บไม่อยู่ทำไมขาหนูเป็นอย่างนี้แล้วยืดมัน
อิ่มมาเลยอิ่ม ยิ้มกันนี่ กินหมดเลยเหรอ จานออก กินหมดไหมไม่หมด อย่างนี้สิ โธ่เสียดายลูก อาหารเป็น ลุงโยสรุปเป็นลุงหรือเป็นป้า เรียกว่าพี่ได้ไหมล่ะเขานอนมั้ง ไปกดไหลย้อนจันสัก15 นาทีค่อยนอนปกติเอาจังนี่ซาลอน ตรงไหนดีอะตรงนี้ ต้อง กัน ปัดเป๋แล้วเหมือนผู้หญิงแม่บอก นี่เอ้ยเหมือนผู้หญิงจริงด้วยลืมหน้ามาดูช่างหน่อยค่ะจะเก็บตังค์ ยิ้ม สบายหวีนุ่มมาก เบลเป็นรีบมานี่ได้เวลากินนมนี่คือชีวิตคุณแม่เดือนแรกหิวไหมหิวหาแล้วเนี่ยมาอิ่มแล้วต้องจับเจอไม่กินนิดเดียวเองมื้อก่อนมันเยอะใช่ไหมลูกมื้อก่อนกินเยอะไปใช่ไหมคะอิ่มไวเลยมื้อนี้โหยุ่งเชียวอาม่าอุตส่าห์หวีให้ไม่ค่อยเลยกินนมแม่ใช่ไหมลูก กินได้เยอะไม่มีอะไรที่เลอะหรอกกินไปนิดเดียวจับเลยเนี่ย ไปนอนลูกกดไหลย้อนไป มันนิดเดียวเอง ไอ้เชี่ย มันทำสั่ง มื้อเย็นวันนี้ ชาบูจ้า ทั้งหม้อของหนูคนเดียวอะ กินหมดไหม ไม่รู้อ่ะ กินกับหมูก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนี้ เหรอไม่รู้อ่ะอืม เหรอ ไม่ได้กินข้าวกินเยอะไป อืม จิ้มหมูจิ้มเยอะมากเค็ม นี่คือซื้อชาบูให้หนูกินคนเดียวอ่ะ ใช่หมูเป็นเซตเลยมีหมู3 ชั้นมีสันคอสันนอกเค็มไหม ไม่เค็มอาจจะกินหมดก็ได้นะหนูว่าหนูกินเยอะขึ้นอ่ะ ก็ดีแล้วเธอกิน2 คน นมนิลินถัดไปคือชาบูนะคะกินหรูไหมทุกคน จะเป็น1 เดือนที่เบลจะได้กินแต่อาหารอร่อย เพราะว่าแม่ทำให้นะคะนิลินอย่าเพิ่งตื่นนะมามีเขากินก่อนนะ เมื่อกี้หนูไม่กินนมนะ ตื่นไหมไม่ตื่นหนูเพิ่งขนผ้าห่มก่อนจริงๆแล้วก็ยังมีแบบรู้สึกเจ็บแผลนิดนึง แต่ว่ามันเป็นเจ็บแผลที่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยโอเคอยู่นี่แหละเวลาพักของเราคือเวลานอนของลูกไปดูตอนที่8 มา 4 วันละ เกลี้ยงคือกินเยอะจริงบอกเลยว่าเดี๋ยวกินเยอะมากช่วงนี้คือกินหมดทุกอย่าง เบลเพิ่งให้นมรอบ3 ทุ่มเสร็จกิน1 ชั่วโมง เด็กคนนี้กินเก่งใช่ไหม
สนตาได้เหรอไม่นอนเหรอลูก ทำไมไม่นอนอ่ะ นอนสิลูกบ้านเหมือนบิวเลย ผ่านไปยังไม่ถึงชั่วโมง ชีจะกินนมอีกแล้วนะคะแต่หมอบอกว่าให้ชีกินได้ เพราะว่าชีกินนมแม่ แล้วก็ชีตัวเหลืองด้วย ก็คือกินได้ กินอีกแล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่ายังให้นมอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วง่วงมาก แต่ว่าไม่เป็นไรสู้หมอบอกว่าให้ได้ให้ไปเลย คือเขาอยู่ในช่วงที่กำลังต้องการนมเพิ่มขึ้นกำลังโตขึ้น เพราะว่าแรกๆจะกินน้อย เหมือนเกิดมาแล้วยังมีแบบสารอาหารอยู่ในรกแต่ตอนนี้เขามีแค่นมเราต้องให้ คือแม่ก็นอนไปแล้ว แม่นอนกับเบลรูทีนก็คือให้นมให้นมให้นมเปลี่ยนเพิดว่าเดี๋ยวเบลจะนอนแล้วก็อีก3 ชั่วโมงตื่นมาให้นมเป็นแบบนี้วนไปนะคะ คือถ้าทุกคนเห็นฟุตต่อแปลว่าฉันยังถ่ายไว้ แต่ถ้าไม่เห็นต่อขอลาตรงนี้ คือง่วงมาก ตอนนี้ไม่คิดว่าเดี๋ยวเขาจะอิ่มแล้วแหละ ใช่ไหมลูก